รที่สนใจอยากจะฟังเพลงด้วยเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตซึ่งในยุคนี้เป็นยุคของการฟังเพลงแบบสตรีมมิ่งเช่นฟังจาก YouTube ฟังจากไฟล์เพลงต่างๆก็ไม่แปลกใจครับที่บางคนอาจจะเป็นมือใหม่หัดฟังอาจจะยังไม่เข้าใจในวิธีการฟังเพลงด้วยเครื่องเล่นเทปที่เป็นแบบอนาล็อกวันนี้ผมก็เลยลองเอาเครื่องเล่น Sony Walkman รุ่น WM-EX170 ซึ่งเป็นรุ่นพื้นฐานลองเอามาแนะนำวิธีเล่นฟังก์ชันพื้นฐานของเครื่องเล่นที่เป็นรุ่นล่างๆให้เป็นแนวทางครับอาจจะพอเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Sony Walkman รุ่น WM-EX170 นะครับตัวนี้ก็ขายในบ้านเราประมาณปีพ.ศ. 2542ส่วนฟังก์ชันก็จะมี Anti Rolling ครับกันสั่นแล้วก็มี Automatic Shut Off ก็คือเป็นระบบ Auto Stop นะครับหยุดเมื่อตอนเทปหมดม้วนก็จะ Stop หยุดเองแล้วก็ใช้กับเทปโลหะได้ด้วยครับแล้วก็จะมีปุ่มปรับ Mega Bass ซึ่งสามารถเพิ่มเบสให้กับในการที่เราฟังได้ให้มีเบสให้มีเสียงทุ้มมากขึ้นครับแล้วก็จะมีระบบ AVLS ซึ่งเป็นระบบป้องกันการที่เปิดเสียงดังเกินไปครับเพราะว่าระบบนี้มันจะช่วยทำให้ปรับระดับเสียงที่ไม่เป็นอันตรายต่อหูของเราวัสดุของตัวเครื่องก็จะเป็นพลาสติกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ปรับ Mega Bass ซึ่งถ้าผลักขึ้นไปก็จะเป็น On เป็นเปิดส่วนด้านนี้มันก็จะเป็นปุ่ม Play เอาไว้กดเนี่ยเพื่อจะเล่นเทปครับผมถอยหลังก็ปุ่มเดินหน้าครับผมในส่วนของด้านนี้ก็จะมีรูสำหรับเสียบสาย 3.5 เอาไว้สำหรับหูฟังนะครับในส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรวมสวิตช์ AVLS นะครับแล้วก็จะเป็นสวิตช์ที่เลือกเนื้อเทปเป็นเทปโลหะหรือเป็นเทปแบบธรรมดาแล้วถัดมาก็จะเป็นวอลลุ่มเร่งเสียงครับส่วนด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีฝาเปิดสำหรับใส่แบตเตอรี่ AA 2 ก้อนครับผมก็ไอ้ด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีที่เหน็บด้วยนะครับเอาไว้เหน็บเหมือนกับ Michael J. Fox ที่ในเรื่อง Back to the Future ครับเหน็บประมาณนั้นซึ่งเป็นแฟชั่นในยุคนั้นสิ่งหนึ่งอีกอันนึงก็ต้องที่สำคัญก็คือต้องมีเทปตัวเทปคัสเซ็ตด้วยครับซึ่งตัวเทปคัสเซ็ตนี้ก็เป็นเทปที่บันทึกเพลงต่างๆครับก็จะเป็นตลับพลาสติกด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นเห็นเป็นมีเส้นสายเทปอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ด้านบนที่เห็นเป็นรูสองข้างก็คือตัวป้องกันการอัดทับครับถ้าเราหักมันเนี่ยมันก็จะไม่สามารถอัดทับได้ในเครื่องที่สามารถอัดได้แล้วก็ลองมาใส่เทปดูครับก็ให้ม้วนโลเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายครับให้ม้วนโลเทปอยู่ทางด้านซ้ายเพราะเทปมันจะเล่นไปทางด้านขวาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่ม play ครับถ้าเราอยากจะหยุดก็กด stop แต่ก็อย่าลืมใส่เสียบสาย 3.5 ด้วยนะครับแจ็ค 3.5 ส่วนสีเขียวตรงวงนั้นก็คือหมายถึงเป็นระบบสเตอริโอครับนี่ครับกด play จะมี
ไฟสถานะขึ้นนะครับเทปมันก็จะหมุนส่วน anti rolling นั่นก็คือหมายถึงเวลาเราเขย่าหรืออะไรเงี้ยเทปมันจะไม่สั่นครับถ้าเราจะหยุดเทปก็กด stop ถ้าเราอยากกอไปข้างหลังก็กดปุ่ม backward ถ้าไปด้านหน้าก็กด forward ครับ